เหมือนคนดังกล่าวแต่พระเจ้านะครับพระคัมภีร์ได้เตือนไม่ควรเป็นเหมือนกัน It shows us some things that we need to cast out of our lives. นะครับไม่ควรเป็นเหมือนคนดังกล่าวคนนี้นะครับเราต้องไม่นำมาเป็นตัวอย่างในชีวิตของเรา So we need to ask ourselves the questions: What should I cast off? เราต้องทิ้งนะครับในสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องอยู่ห่างไกลสิ่งเหล่านี้ In verses 4 through 6, it talks about Judas Iscariot, one of the disciples, and how it is that he gets angry with the fact that Mary used this expensive oil on Jesus. นะครับสาวกของพระเยซูนะครับยูดาสอิสคาริโอตเขาโกรธนะครับพระมารีที่นำหอมเทถวายบูชาพระเยซูแล้วทำไมไม่เอาสิ่งที่มีค่าไปขายนะครับแล้วเอาเงินมาใส่อย่างที่เททิ้งนะฮะในคำของพระเยซู And it's easy for us to be hard on Judas as we look at that. It was easy for John to do, but that's because we're looking back and we know about Judas. นะครับเราอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ยูดาสแต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นเหมือนกันก็ได้ดังนั้นเราต้องไม่วิพากษ์วิจารณ์เขามากเกินไปนะครับ We look back and we know what was in his heart because we have the entire story in Scripture. แต่ถ้าเราอ่านเรื่องยูดาสเราจะเข้าใจสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเขา But the truth is, what was in Judas's heart was also in the heart of the other disciples and also works within us. นะครับสิ่งที่อยู่ในจิตใจของยูดาสของความชั่วร้ายนะครับที่อยู่ในจิตใจของเขาอยู่ในจิตใจของเราเหมือนกันเราก็ไม่ได้แตกต่างจากเขามากนะเท่าไหร่นะครับมันก็มีในเราเหมือนกัน And that is a sense of selfishness. คือการเห็นแก่ตัวทุกคนนั่งอยู่นี่เรามีนะครับการเห็นแก่ตัวในระดับหนึ่ง Judas went a step further than hopefully we or the other disciples would go by actually being a thief and wanting the money for himself. But there was selfishness in the hearts of the other disciples. นะครับสาวกคนอื่นก็เหมือนกันเขาก็มีความเห็นแก่ตัวเหมือนกันแต่ว่ายูดาสแสดงออกมากกว่าเพื่อนนะครับมากกว่าคนอื่น Matthew and Mark in their Gospels, as they relate this passage, tell us that the other disciples were upset at what Mary had done. นะครับฉะนั้นสาวกคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับเขาเองก็บ่พอใจที่มารีได้เอาน้ำหอมไปเททิ้งทำไมไปขายแล้วก็นำเงินมาใช้เขาก็รู้สึกบ่สบายใจนะครับบ่พอใจเหมือนกัน They felt that they knew a better way to put this expensive gift to use. เพราะว่าเขาคิดว่าน่าจะใส่ให้มีประโยชน์มากกว่าเททิ้งแต่เขามองว่าเป็นการเททิ้งนะครับเขาไม่ได้มองเป็นการเสียสละเพื่อถวายบูชานะครับพระเยซู They thought they knew a better way how to spend and use the resources that had been provided to them. นะครับเขาคิดว่าต้องควรที่จะใส่ในสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่านี้ And oftentimes we do the same thing. We hold back things in our own lives, resources that God has provided to us, thinking that we know better how to use them than Jesus knows. นะครับบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราผู้มากกว่าพระเจ้านะครับเรื่องการใส่บางสิ่งบางอย่างนะครับ We hold things back like Judas, wanting to keep them for ourselves. และเหมือนกันกับยูดาสนะครับเขาอยากสิ่งเหล่านั้นนะครับเขาอยากจะยึดไว้นะครับสำหรับตัวเขาเองจริงๆเขาไม่ได้คิดเรื่องคนอื่นนะเขาคิดเพราะว่านายข้าเป็นคนถือเงินนั้นเขาก็อยากให้มีเงินเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นคนนายเป็นสี่นะฮะเป็นคนใช้จ่ายจริงๆแล้วเขาเห็นแก่ตัวมากกว่าเขาคิดถึงคนอื่นนะ But we can't do this. We cannot be selfish like Judas. We must hand everything over that is important to Jesus Christ. นะครับเราต้องพร้อมที่จะมอบให้กับพระเยซู We have to give him even the things that are hard to give. We have to give him our stuff, our relationships, our lives, even our family and children. เราต้องพร้อมที่จะมอบให้กับพระเยซูนะครับสิ่งของที่มีค่า
นะครับความสัมพันธ์ครอบครัวแม้กระทั่งชีวิตนะครับเราก็ต้องพร้อมที่จะถวายหรือมอบให้กับพระองค์ครับ We need to say to Jesus, take everything and use it in the way that brings you the most glory. และบอกกับพระเจ้าว่าบอกกับพระองค์ว่าให้พระองค์นะครับทุกอย่างนะครับแล้วก็ให้พระองค์ทุกอย่างชีวิตของข้าพเจ้ามอบถวายแด่พระองค์นะครับขอให้พระองค์ใช้เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์ We have to embrace the words of missionary Jim Elliot. นะครับเหมือนกันกับผู้เผยพระชนะหรือมิชชันนารีท่านจิมเอเลียต He said, "He is no fool who gives up what he cannot keep to gain what he cannot lose." นะครับเขากล่าวว่าคนนี้ไม่โง่นะครับคนนี้ไม่โง่แน่ที่ยอมที่จะสละทุกอย่างนะครับยอมที่จะสละทุกอย่างพอเขารู้ว่าสิ่งที่เขาสละนั้นเขารักษาบ่ได้อยู่แล้วนะครับ We cannot เขาไม่ใช่คนโง่เขาเป็นคนฉลาดเพราะว่าถ้าเขารักษาไว้เขาก็รักษาไม่ได้ฉะนั้นเขามอบให้กับพระเจ้าเลยให้พระเจ้ารักษาเขาเป็นคนฉลาดไม่ใช่คนโง่ We cannot keep the things of this world and we cannot lose the things of the next, and so we need to live for the next one. เพราะพี่น้องทั้งหลายการที่เราจะสละในโลกนี้นะครับเป็นการที่เรากำลังสะสมไว้ในโลกหลังความตายนะครับ So we need to cast off being selfish like Judas, and we also need to cast off being stony or being hard-hearted like the priests. นะครับดังนั้นเราก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวและไม่มีจิตใจที่แข็งกระด้าง The priest in verses 10 and 11, it says, the chief priest took counsel that they might also put Lazarus to death, because on account of him many of the Jews went away and believed in Jesus. นะครับ In verses 10 and 11, it says that the chief priest took counsel to kill Lazarus because of him. Many people had moved away from the Jews and believed in Jesus instead. นะครับเราบอกควรเป็นเหมือนพวกปโลหิตนะครับที่เขาเป็นผู้เนื่องจากเนื่องจากLazarus นะครับเขาเป็นพยานให้กับพระเยซูคริสต์เจ้าคนหลายคนทั้งหลายมารู้จักของพระเจ้าและเขาแสวงหาที่จะฆ่าLazarus. The priests were angry that people were coming to Jesus. นะครับปโลหิตดังกล่าวเป็นผู้ไม่พอใจที่คนทั้งหลายมารู้จักกับพระเจ้าเนื่องจากLazarus. These were priests that served in the temple of God. นะครับคนดังกล่าวปโลหิตรับใช้พระเจ้าในวิหาร But they had lost sight of the God that they served, and they had put their own interests above the interests of God. แต่เขาเห็นผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของพระเจ้า They saw Jesus as a threat to their power. เห็นว่าพระเยซูนะครับพระเยซูคริสต์เจ้ามาชิงอำนาจนะครับจากเขานะครับมาทิ้งความนับถือจากประชาชนจากเขาไป They had become interested only in themselves. เขาเห็นนะครับแก่ตัวนะครับแก่ผลประโยชน์ของตนเอง They saw these Jewish people following Jesus, and it made them angry because they knew that they would no longer follow them. พี่น้องทั้งหลายเขาเห็นว่าคนอื่นกำลังติดตามพระเยซูและเขาเสียผลประโยชน์ไม่มีใครติดตามเขาฉะนั้นเขาก็เลยไม่พอใจ And so Jesus and Lazarus along with him were chipping away at their place of power. ฉะนั้นเขาเลิกเสียฐานอำนาจนะครับเสียฐานอำนาจดังนั้นเขาแสวงหาที่จะฆ่าLazarus. So these priests of God had become selfish, and they were now so consumed with their own interests that they could not see Jesus for who he was.